สวัสดีค่ะทุกคนตามที่ได้สัญญาไว้นะคะวันนี้ตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องเริ่มต้นใหม่ใน30วันนะคะหรือว่า30 Days of Us นะคะของนักเขียนซีรีส์17เรื่องนี้นะคะก็คือแบบหน่วงนะคะเรื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่าแบบประทับใจมากนะคะใครที่จะไปตามอ่านเรื่องนี้นะคะแนะนำให้แบบเตรียมทิชชู่ไว้นะคะเพราะว่ามั่นใจมากนะคะว่าจะมีช็อตที่ทำให้คุณแบบน้ำตาไหลยังไงนะคะใครสนใจก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆได้ดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าโชในขณะที่พระเอกของเราชื่อว่าพี่แบร์นะคะคนทั้งคู่เนี่ยก็คือรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนพอนายเอกเรียนจบนะคะแบร์ก็ให้ของขวัญชิ้นหนึ่งนะคะก็คือการพาโชไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นและที่นั่นนะคะแบร์ก็ขอโชแต่งงานและโชก็ตอบตกลงคนทั้งคู่นะคะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยดีนะคะก็คือแบบรักกันมากแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนแปลงจากที่รักกันมากๆนะคะปัจจุบันก็คือไม่มีการแสดงความรักต่อกันคนทั้งคู่นะคะก็คือเปลี่ยนไปจากน้องโชคนน่ารักนะคะปัจจุบันก็กลายเป็นว่าขี้บ่นในขณะที่พี่แบร์นะคะกลายเป็นคนบ้างานวันหนึ่งนะคะโชตัดสินใจบอกพี่แบร์ไปว่าเขานะคะจะเลิกกับพี่แบร์และเขาจะเดินทางไปญี่ปุ่นคนเดียวเป็นเวลา30วันนะคะเพื่อทบทวนเรื่องราวของคนทั้งคู่ในคืนวันออกเดินทางนะคะแบร์คือแบบรีบเคลียร์งานนะคะเพื่อที่จะไปสนามบินให้ทันเขานะคะตัดสินใจไปญี่ปุ่นกับโชด้วยนะคะเพราะว่าสำหรับแบร์แล้วนะคะแบร์ก็คือเป็นห่วงโชมากในสายตาของแบร์นะคะโชทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นนะคะและภาษาอังกฤษก็แบบงูปลานะคะแต่ว่าก็ทำซ่าบอกว่าจะไปเที่ยวคนเดียวที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา30วันพอไปถึงที่ญี่ปุ่นนะคนทั้งคู่ก็มีโอกาสได้เที่ยวด้วยกันนะคะและระหว่างทางก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ทำให้คนทั้งคู่ย้อนกลับไปคิดถึงความหลังตอนที่คนทั้งคู่มาเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันเป็นครั้งแรกพระเอกของเรานะคะหรือว่าแบร์เนี่ยมีอาชีพเป็น System Analyst นะคะและเขาก็แบบงานยุ่งมากแบร์นะคะพยายามทำงานงกนะคะเพื่อที่จะต้องการให้ได้ความมั่นคงนะคะสำหรับการใช้ชีวิตคู่ในขณะที่โชว์นะคะมีอาชีพเป็นตากล้องนะคะแล้วเขาก็ทำฟรีแลนซ์อยู่ที่บ้านดังนั้นนะคะโชว์ก็คือไม่ค่อยมีสังคมภายนอกวันๆนะคะก็คือทำแต่งงานนะคะแล้วก็รอแบร์กลับบ้านตอนเย็นในระหว่างที่คนทั้งคู่เนี่ยเที่ยวด้วยกันนะคะก็จะมีหลายช็อตมากที่ออฟฟิศเนี่ยโทรมาหาพระเอกนายเอกก็คือเข้าใจนะคะว่าพระเอกคืองานยุ่งแต่เขานะคะก็คืออิจฉานะที่พระเอกเนี่ยให้ความสำคัญกับงานเสมอในขณะที่โชว์นะคะได้ความสำคัญลดลงไปเรื่อยๆในวันที่6ของการเดินทางนะคะพี่แบร์ก็บอกโชว์ไปว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่ที่ญี่ปุ่นได้นานกว่านี้แล้วเพราะว่าเขาต้องกลับไปทำงานซึ่งโชว์นะคะก็เข้าใจในวันนี้นะคะโชว์ก็คือบอกพี่แบร์ไปว่าเขาจะไปดูหนังเรื่องหนึ่งนะคะโดยจริงๆแล้วนะคะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่โชว์เนี่ยอยากดูตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยนะคะและโชว์ก็ได้ชวนพี่แบร์ไปดูหลายรอบมากๆนะคะแต่ทุกครั้งเนี่ยพี่แบร์ก็ปฏิเสธจนกระทั่งวันที่หนังเข้านะคะโชว์ตัดสินใจว่าจะไปดูหนังเรื่องนี้คนเดียวนะคะแต่ที่โรงหนังนะคะโชว์กับเจอพี่แบร์กับเพื่อนๆเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ในตอนนั้นเองนะคะโชว์ก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาต้องเลิกกับแบร์แล้วจริงๆเพราะความสำคัญของเขาสำหรับพี่แบร์เนี่ยหมดไปแล้วโชว์นะคะตัดสินใจบอกแบร์ไปว่าเขารู้นะคะว่าหนังเรื่องนี้ที่เขากำลังจะไปดูที่ญี่ปุ่นวันนี้นะคะเป็นหนังที่แบร์ไปดูมาแล้วกับเพื่อนๆโชว์นะคะตัดสินใจบอกเลิกแบร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเขานะคะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะเขาอยากเป็นคนสำคัญของพี่แบร์เสมอนะคะในเมื่อตอนนี้เขาไม่ใช่คนสำคัญของแบร์อีกต่อไปโชว์นะคะก็เลยเลือกที่จะเลิกกันนะคะแล้วให้เหลือแต่ความทรงจำดีๆทางฝั่งของแบร์นะคะพี่แบร์กลับไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะแบร์กลับไม่เข้าใจนะคะว่าการที่ไม่ได้ไปดูหนังเรื่องเดียวกับโชว์มันเป็นอะไรที่ใหญ่มากขนาดที่ทำให้คนทั้งคู่เนี่ยต้องเลิกกันเลยเหรอแบร์นะคะบอกว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา10 ปีนะคะที่
รู้จักกันนะคะแล้วก็ตลอดระยะเวลา7ปีที่อยู่ร่วมกันเขานะคะทำทุกอย่างเพื่อโชว์เขานะคะทำงานหนักนะคะเพื่อผ่อนบ้านนะคะผ่อนภาระหนี้สินต่างๆนะคะเพื่อต้องการให้โชว์นะคะมีความมั่นคงในชีวิตแต่โชว์นะคะกลับมองข้ามสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วยึดติดกับเรื่องอื่นในวันต่อมานะคะพระเอกก็เดินทางกลับเมืองไทยนะคะเพราะว่าต้องเข้าไปทำงานนายเอกตัดสินใจอยู่ต่อที่ญี่ปุ่นนะคะถึงแม้ว่าจะบอกว่าเลิกกันแล้วนะคะแต่ในความรู้สึกของพี่แบร์นะก็รู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เรื่องจริงแบร์พยายามติดตามข่าวของโชว์นะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียของโชว์แต่ไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆในวันที่ 9 ของการเดินทางซึ่งตรงกับวันครบรอบการแต่งงาน7ปีของคนทั้งคู่แบร์ตัดสินใจใช้แอคเคาท์รองของตัวเองนะคะเพื่อเข้าไปดูโซเชียลมีเดียของโชว์และนั่นนะคะทำให้เขาเห็นว่าแอคเคาท์หลักของเขาเนี่ยถูกโชว์บล็อกไปแล้วนะคะเขายังเพิ่งมารู้อีกว่าโชว์ได้รับอุบัติเหตุนะคะขาหักต้องเข้าเฝือกในที่สุดนะคะโปรเจกต์ใหญ่ที่แบร์ทำมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนนะคะก็สิ้นสุดลงนะคะแบร์ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะจาก System Analyst นะคะมาเป็น Project Manager ถึงแม้ว่าเขาจะมีความสุขมากนะคะกับการได้เลื่อนตำแหน่งแต่พอกลับมาถึงบ้านนะคะก็ต้องพบกับความว่างเปล่าที่บ้านนะคะไม่มีโชว์อีกต่อไปนะคะเหลือไว้เพียงแมว1ตัวนะคะซึ่งเป็นแมวที่เขากับโชว์แชร์กันและตอนนั้นนั่นเองนะคะก็ทำให้แบร์รู้ว่าเขาคิดถึงโชว์มากแบร์ตัดสินใจเดินทางกลับไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่14ของการเดินทางของโชว์ตกเย็นวันนั้นนะคะทั้งแบร์แล้วก็โชว์เนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างจริงจังถึงเหตุผลของการเลิกกันโชว์นะคะยังยืนยันว่าคนทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเพราะว่าทั้งเขาแล้วก็พี่แบร์เนี่ยไม่มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไปโชว์นะคะไม่อยากเป็นคนงี่เง่าที่คอยเอาแต่บ่นนะคะแล้วก็ต้องรอแบร์กลับบ้านดึกๆทุกวันนะคะเพื่อที่จะได้คุยกันแค่ 2-3 คำเท่านั้นเองโชว์นะคะบอกไปว่าการกระทำแบบนั้นตลอดระยะเวลาหลายเดือนนะคะทำให้เขาเจ็บปวดมากสำหรับโชว์นะคะเขาอยากจะให้แบร์ได้ทำในสิ่งที่รักนะคะถ้าแบร์รักการทำงานรักการได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงนะคะเขาก็อยากจะให้แบร์ได้ทำในสิ่งนั้นนะคะโดยที่ไม่ต้องมีเขาเป็นภาระอีกต่อไปโชว์นะคะยืนยันว่าตอนนี้เขามีความสุขแล้วโชว์ตัดสินใจพูดระบายความรู้สึกทั้งหมดออกไปนะคะว่าพระเอกนะคะดุเขานะคะเข้มงวดกับเขาเพราะต้องการให้เขาแบบเติบโตยืนหยัดพัฒนาตัวเองนะคะโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องแบบคอยพึ่งพระเอกตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานหรือเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันแต่สำหรับโชว์แล้วนะคะเขาแค่ต้องการใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับพระเอกให้มากขึ้นเหมือนเดิมเท่านั้นเองโชว์นะคะขอร้องให้พี่แบร์ปล่อยเขาไปนะคะพอแบร์ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะแบร์ก็แบบน้ำตาไหลนะคะเขาเพิ่งจะเข้าใจว่าเหตุผลของโชว์คืออะไรแบร์นะคะก็เลยกล่าวขอโทษโชว์นะคะแล้วก็ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแบร์ตัดสินใจตามโชว์ไปนะคะเพื่อเที่ยวกับโชว์แม้ว่าที่ทำงานจะโทรมาหานะคะแบร์ก็พยายามที่จะไม่รับสายสำหรับแบร์นะคะเขาอยากที่จะทำตามสัญญาที่เขาได้เคยให้ไว้กับโชว์ก่อนหน้านี้เช่นการพาโชว์ไปเที่ยวเมื่อเขาได้เลื่อนตำแหน่งนะคะสัญญาที่ว่าจะรักกันนะคะสัญญาที่ว่าจะแก่ไปด้วยกันคือสำหรับแบร์นะคะการไม่มีโชว์มันเหมือนกับการไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรในชีวิตอีกแล้วเพราะว่าทุกวันนี้ที่แบร์ทำอยู่ทุกอย่างก็คือทำเพื่อโชว์และความมั่นคงของคนทั้งคู่พระเอกกับนายเอกนะคะก็คือได้ไปเที่ยวต่อที่ญี่ปุ่นด้วยกันนะคะพระเอกตัดสินใจขอลางานแบบไม่รับเงินเดือนแล้วก็ตัดสินใจว่าจะกลับเมืองไทยพร้อมกับโชว์คนทั้งคู่นะคะค่อยๆกลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะไม่มีการประชดประชันนะคะไม่มีการโมโหโกรธกันแบร์นะคะค่อยๆยอมรับแล้วว่าโชว์เนี่ยกำลังจะไปแต่เขาก็ตั้งใจแล้วเหมือนกันว่าเขาจะตามโชว์ไปทุกที่ในวันที่24ของการเดินทางซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสอีฟนะคะแบร์แอบไปซื้อของขวัญชิ้นหนึ่งให้โชว์นะคะแล้วโชว์ก็แบบดีใจมากแต่แบร์นะคะไม่ได้ดีใจเมื่อเห็นว่าโชว์ดีใจนะคะเพราะว่าเขาเคยคิดไปว่าของขวัญพวกนี้โชว์ไม่เคยที่จะแบบต้องการมัน
แต่การที่เห็นว่าโชว์ดีใจมากนะคะก็ทำให้เขารู้ว่าเขาเข้าใจผิดมาโดยตลอดวันต่อมานะคะวันที่15โชว์ตัดสินใจปิดทริปการเดินทางครั้งนี้นะคะที่เมืองซึ่งเขาเคยถูกขอแต่งงานในวันนี้นะคะโชว์ไปซื้อตุ๊กตาโตโลโรมาตัวหนึ่งนะคะแล้วก็มอบเป็นของขวัญให้กับแบร์นะคะซึ่งตอบแทนกับของที่แบร์ให้เมื่อวานนี้โดยโชว์นะคะอธิบายไปว่าไอ้โตโลโรเนี่ยมันเหมือนพี่แบร์นะคะตรงที่ว่าข้างนอกมันดูดุนะแต่ว่าจริงๆเป็นคนใจดีพอแบร์ได้ฟังนะแบร์ก็แบบเฮ้ยคือร้องไห้เลยเหมือนกับว่าคำพูดของโชว์มันไปสะกิดใจนะคะว่าเฮ้ยแต่ก่อนนะเขาเคยพยายามที่จะเปรียบเทียบโชว์กับคนอื่นนะคะอยากจะให้โชว์เก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็มามองว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้นด้วยนะคะในเมื่อโชว์ก็คือแบบเป็นโชว์นะคะแล้วก็มีโชว์แค่คนเดียวมันไม่จำเป็นที่ว่าต้องเอาโชว์ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหลายวันต่อมานะคะแบร์ก็คือทำใจได้แล้วนะคะว่าโชว์จะไปจริงๆแล้วตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางเลือกใหม่ของโชว์นะคะอยากที่จะให้โชว์ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการวันที่27นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางในญี่ปุ่นนะในวันนั้นนะคะคนทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะคะแบบมีความสุขพูดจาเรื่องแบบไร้สาระมากนะคะไม่มีแก่นสารอะไรเลยก็แค่แบบอยู่ด้วยกันใช้เวลาณปัจจุบันนะคะไม่ได้คิดถึงอนาคตไม่ได้คิดถึงอดีตนะคะกลับกลายเป็นว่าวันธรรมดาแบบนี้นะคะเป็นวันที่คนทั้งคู่มีความสุขมากที่สุดในรอบระยะเวลาหลายปีวันที่28นะคะคนทั้งคู่ก็เดินทางกลับไทยพระเอกรีบเข้าไปเคลียร์งานนะคะในระหว่างที่ทำงานพระเอกก็พยายามส่งข้อความหาโชว์แต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับอะไรเลยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้เขาหวนคิดไปว่าเขาเคยทำพฤติกรรมแบบนี้กับโชว์มาตลอดระยะเวลาหลายปีนะคะและนั่นก็คือทำให้แบร์รู้สึกเจ็บปวดมากวันต่อมานะคะแบร์ก็พยายามไปตามง้อโชว์ที่บ้านนะคะพอรู้ว่าโชว์เนี่ยจะออกไปทำธุระข้างนอกนะก็ตัดสินใจออฟเฟอร์ว่าจะไปส่งแต่โชว์ปฏิเสธนะคะเพราะว่าเกรงใจพี่แบร์นะคะเคยคิดมาเสมอว่าอยากจะให้โชว์ทำอะไรได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งเขาแต่พอเอาเข้าจริงนะคะพอโชว์ตัดสินใจที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะพี่แบร์นะคะกลับแบบรับไม่ได้นะคะแล้วก็รู้สึกเสียใจตกเย็นนะคะพี่แบร์ก็มาที่บ้านของพ่อแม่โชว์นะคะเพื่อที่จะมากินข้าวกับโชว์แต่แบร์นะคะก็คือแบบมาไม่ทันนะคะโชว์ก็แบบกินข้าวไปแล้ววันที่30นะคะซึ่งเป็นวันก่อนวันปีใหม่นะแบร์ตัดสินใจนะคะพาโชว์ไปเที่ยวที่บางแสนทั้งคู่ก็คือได้แบบมีโอกาสใช้เวลาร่วมกันถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะสถานะของคนทั้งคู่นะคะจะเรียกกันว่าเป็นคนแปลกหน้านะคะแต่แบร์นะคะก็คือสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าเขาจะต้องเลื่อนสถานะนะคะจากคนแปลกหน้านะคะเป็นคนรู้จักนะคะแล้วก็เป็นคนที่โชว์เนี่ยคุยด้วยมากที่สุดและเขานะคะจะต้องเริ่มต้นใหม่กับโชว์ให้ได้และโชว์นะคะก็ตอบพี่แบร์ไปว่านะคะเขาก็คือจะยังรอแบร์อยู่ตรงนี้และนั่นนะคะก็เป็นฉากจบของตอนหลักนะคะของเรื่องเริ่มต้นใหม่ใน30วันนะคะคือผ่านไป30วันนะคะพี่แบร์ก็คือยังง้อไม่สำเร็จนะคะทุกคนคือตักซื้อนิยายมาอ่านนะคะก็อยากจะรู้นะคะว่าเฮ้ยหลังจาก30วันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในตอนพิเศษนะคะก็คือจะกล่าวว่าคือแบร์นะคะปรับตัวเป็นคนใหม่เลยนะคือแบร์ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับโชว์นะคะก็คือว่าเขาเลิกบ้างานนะคะก็คือเลิกงานเร็วนะคะกลับมาทานข้าวกับโชว์ใช้เวลาตอนเย็นกับโชว์นะคะแล้วพอมีวันว่างนะคนทั้งคู่ก็ไปเที่ยวด้วยกันทางฝั่งของโชว์นะคะโชว์ก็คือโตขึ้นนะคะโชว์ไปสมัครงานที่บริษัทหนึ่งนะคะทำให้เขาต้องเข้าไปทำงานบริษัท3วันต่ออาทิตย์นะคะและนั่นทำให้โชว์ก็มีสังคมกว้างขึ้นหลังจากที่แบร์ตามง้อโชว์เป็นเวลาหลายเดือนนะคะในที่สุดวันหนึ่งนะคะโชว์ก็ใจอ่อนนะคะแล้วก็ย้ายตัวเองกลับเข้ามาอยู่กับแบร์ที่บ้านเดิมที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและในวันหยุดวันหนึ่งนะคะคนทั้งคู่ก็ไปเที่ยวด้วยกันที่ภูกระดึงนะคะตามที่ได้เคยสัญญาไว้
และนั่นนะคะก็คือตอนจบของตอนพิเศษนะคะ ซึ่งก็แบบค่อยยังชั่วนะคะเพราะว่าตอนหลังมันแบบปวดใจมากนะคะมันจะมีช็อตที่แบบเรียกน้ำตาหลายช็อตมากๆคือเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าตากชอบสุดๆนะคะคือมันหน่วงจริงนะคะมันเป็นความรักที่ดูมันเรียลลิสติกนะคะแล้วคือเรื่องนี้นะคะมันเป็นความเจ็บปวดโดยที่ไม่ต้องมีแบบมือที่สามนะคะมันเป็นความเจ็บปวดนะคะที่ว่าคนทั้งคู่นะคะรักกันเพียงแต่ว่าความเข้าใจไม่ตรงกันนะคะความต้องการไม่ตรงกันนะคะสิ่งที่แบร์พยายามทำให้นะคะกับโชว์ไม่ใช่สิ่งที่โชว์ต้องการนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแบบสนุกมากนะคะอยากที่จะแนะนำให้เพื่อนๆไปตามอ่านกันจริงๆยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย